นี้คือเสียงแหลมที่เราไปซื้อมานะครับเป็นไวท์นะครับแพ็คใส่แพ็กเกจขายแบบนี้นะครับอันนี้ก็ไม่แพงครับราคาตัวไม่กี่บาทนะครับ450นะครับเสียงแหลมนะครับต้องมาเปลี่ยนกับของเดิมนะครับเพราะว่าการที่จะไปหาซื้อของเดิมให้มันเป็นรูปร่างฮอนเหมือนเดิมมันหายากนะครับต้องเปลี่ยนแค่ไว้มันครับเปลี่ยนแค่ขดลวดมันก็พอนะครับเรามาดูนะครับการเปลี่ยนกันนะครับก็ไม่ยากนะครับวันนี้เสียงแหลมก็จะมาเปลี่ยนนะครับเสียงแหลมนะครับขาดหมดทั้ง2ตัวเลยครับตัวล่างตัวบนนะครับ